ทีวีครับวันนี้เราทำอะไรตากล้องวันนี้จะพาไปชมวิวนะเมื่อกี้เพิ่งผมยืดตกไปดูเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับเพราะผมสอบไปโรงเรียนนะครับผมสอบนะครับเรียนไปแล้วไม่ได้อ่านหนังสือหรอกครับก็เล่นเกมครับจะได้ไหมครับครับเดี๋ยวเลยครับจะผมดีนะวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยไม่มีคลิปถ่ายครับคนมาทำมาฝนตกหลายวันแล้วคือออกมาก็คือตกก็ต้องรีบไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ตรงนี้แหละนะตรงนี้แหละแล้วเราพามาชมอะไรตากล้องชมวิวนี่วิวของบ้านเราเลยต้องนี่โอ้โหสูงได้แค่เนี้ยไอ้จุ๊บปี้ไม่ใช่เป็นโจรเลยไม่สนใจของเราสงสัยไหมครับทำไมผมถ่ายคลิปทีไรชอบใส่เสื้อสีส้มครับสงสัยกดไลค์ครับกดไลค์ก่อนลืมกระทืบไลค์ใครจะลืมกระทืบไลค์ผมจะบอกนะครับกดยังกดยังกดยังครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยไอสิ่งที่ผมใส่เสื้อสีส้มเลยครับผมหาเสื้อไม่เจอครับผมเลยใส่เสื้อสีส้มครับแล้วผมหาเจอนะครับแล้วเอาไปซักแล้วก็ตากเลยครับก็ใส่สีส้มครับสีส้ม2 ตัวครับไม่ใช่ตัวเดียวนะครับไม่ใช่ตัวเดียว2 ตัว2 ตัวมีรถกระบะมาครับเราก็จะหลบรถก่อนครับขอสต็อปวิดีโอนะครับจะสต็อปวิดีโอก่อนนะครับเมื่อกี้รถกระบะก็ไปแล้วนะครับนู่นแล้วเราจะวิวอ่ะเราเป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ยมันยังไงมันอึดอ้าวมันร้อนเย็นๆนะเต็มเลยด้วยหมอกวันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยครับวิวไงวิวเหรอรถอะไรมาถึง2 นาทีกว่าแล้วนะรถใหม่กว่าประตูใช่ไหมอย่าเปลี่ยนเรื่องนะครับวันนี้พาไปชมวิวไหนอ่ะ